สวัสดีค่ะกลับมาพบกันนะคะในวันนี้นะคะก็จะมาแชร์เรื่องเกี่ยวกับ Tooltip นะคะหลายๆคนอาจจะเคยใช้หรือว่าอาจจะเคยเห็นนะคะ Tooltip ปกตินะคะก็คือจะสามารถใช้เมาส์ชี้ขึ้นมานะคะแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแถบดำๆแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ Tooltip ที่เป็นแบบนี้กันค่ะคือเราสามารถที่จะสร้างตัว Tooltip ขึ้นมาแล้วก็ให้เอาเมาส์ไปชี้เพื่อที่จะลิงก์ไปอีกเพจหนึ่งที่เราสร้างเป็น Tooltip โดยเฉพาะนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกอันนึงนะคะที่ทำให้รีพอร์ตเราน่าสนใจนะคะแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายนะคะเดี๋ยวเราลองไปสร้างกันดูนะคะว่าตัวนี้ทำยังไงนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นลบทิ้งไปก่อนแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวมาสร้างให้ดู step by step เลยเริ่มต้นนะคะก็เปิด Power BI ขึ้นมานะคะแล้วก็สร้าง new page ขึ้นมาตามปกตินะคะอย่างที่ตัวนี้นะคะเราใช้เวอร์ชันของเดือนOctober หรือว่าเดือน10ตุลาคมนี้นะคะมันก็จะมีตัวพวกนี้นะคะที่เป็นตัวไกด์ไลน์นะคะเพิ่มมาให้ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันเก่าๆก็จะไม่มีหน้านี้นะคะเปิดมาเป็นหน้าขาวๆนะคะจากนั้นค่ะเราไปที่ตรง format นะคะแล้วก็ไปเลือกตรง page information ก่อนนะคะเปิด page information นะคะให้เป็นตัว Tooltip นะคะให้ออนขึ้นมานะคะเป็นชื่อนิดนึงก็ได้นะคะว่า Tooltip อะไรอย่างนี้นะคะจะได้เข้าใจว่าตัวนี้เราใช้สำหรับ Tooltip นะคะเพจไซส์นะคะเราก็เลือกไซส์ให้เป็น Tooltip นะคะไม่งั้นไซส์มันจะใหญ่มากเวลาเอาเมาส์ชี้เนี่ยมันก็จะแบบดูไม่สวยงามนะคะเซตแค่นี้ค่ะสำหรับตัวหน้าเพจ Tooltip นะคะจากนั้นนะคะไปเซตอัพตัวของข้อมูลที่ต้องการให้โชว์นะคะอย่างในตัวอย่างนะคะเราก็จะทำในเรื่องของ customer analysis นะคะก็คือตัวนี้นะคะรายงานเนี่ยก็จะบอกว่าแต่ละจังหวัดนะคะมีลูกค้าของเราเนี่ยที่เราได้ profit จากเขาเนี่ยไปเท่าไหร่ทีนี้เราก็ต้องการรู้ว่าแล้ว profit เหล่านั้นเนี่ยมาจาก product group อะไรบ้างถ้าเราไม่ได้ทำตัว Tooltip นะคะเราก็เอาข้อมูลมาใส่ลากเข้ามาก็ได้นะคะแต่ว่าเราอยากรู้เป็นตัว Tooltip เพื่อที่จะโชว์ให้เห็นว่าแล้วสมมติถ้าเรามีสักเป็นไอเทมก็ได้นะคะถ้าเราสมมติเรามีเป็น100ไอเทมแต่เราอยากจะดูแค่ top 5หรือว่า5ไอเทมที่ขายดีในแต่ละจังหวัดเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างในที่นี้นะคะเดี๋ยวเราลองทำเป็น product group แล้วกันนะคะว่าแล้วเราในแต่ละจังหวัดเนี่ย product group อะไรที่ขายดีนะคะเราจะได้ไปโฟกัส product group เหล่านั้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะโอเคเมื่อเราได้คอนเซ็ปต์แล้วว่าเราจะเอาตัวของ product group นะคะไปที่ Tooltip ค่ะเลือกใส่เป็น product group นะคะแล้วก็เลือกเป็นprofit แล้วกันนะคะตัวไหนที่มี profit ให้เราจะทำเป็นกราฟอะไรก็ได้นะคะหรือว่าอยากจะเป็นตารางแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็น pie chart ก็ได้นะคะถ้าเป็น pie chart เราก็จะเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะคะอันนี้ก็คือไม่ได้กรองอะไรเลยพูดง่ายๆว่าไม่ได้ฟิลเตอร์อะไรแต่เมื่อเราไปผูกนะคะกับตัวของกราฟที่เราต้องการให้โชว์เนี่ยมันก็จะฟิลเตอร์จังหวัดมาให้เรานะคะเราก็ต้องไปเซตอัพกราฟนี้ก่อนนะคะตอนอื่นต้องไปคลิกที่กราฟนะคะจากนั้นนะคะให้ไปเลือกที่ตรงTooltip นะคะตัวนี้นะคะมันจะมีคำว่า Tooltip นะคะเราให้ออนขึ้นมาจากนั้นนะคะ Report Page ตัวนี้ค่ะเราก็สามารถเลือกได้ว่า Report Page ของเราจะเป็นตัว Report Page แบบdefault หรือว่า report นะคะถ้าเป็น default ก็คือตัวธรรมดานะคะก็คือใช้เมาส์ชี้ก็จะเป็นตัวดำๆแต่เราจะเลือกให้เป็น report page นะคะเพื่อที่จะไปลิงก์ไปที่เพจของเราทีนี้เพจของเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ถ้าเรากำหนดให้ Tooltip นะคะเพจตัวนั้นนะคะเป็นตัวประเภทที่เป็น Tooltip ดังนั้นเนี่ยในนี้มันก็จะให้เราเลือกนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะแค่นี้เองนะคะเมื่อเอามาไปชี้นะคะก็จะได้กราฟขึ้นมาจะเห็นว่ามันก็จะแตกต่างไปตามแต่ละจังหวัดนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะถามว่าใช้กับกราฟอื่นได้ไหมได้นะคะใช้ Tooltip เดียวกันนะคะกับกราฟอื่นๆก็ได้อย่างเช่นตัวนี้นะคะก็ผูกเอาไว้นะคะก็สามารถที่จะมาผูกได้เช่นเดียวกันลองทำดูนะคะคลิกไปนะคะจากนั้นนะคะให้ไปเลือกที่ตรง Tooltip นะคะ Report Page นะคะเลือกเป็นตัว Tooltip นะคะจากนั้นนะคะลองเอาเมาส์ไปชี้ดูค่ะเรียบร้อยนะคะก็จะได้เช่นเดียวกันอย่างที่บอกค่ะว่าตัวนี้ก็จะใส่ฟิลเตอร์ตัวของจังหวัดให้เราไปโดยอัตโนมัตินะคะ
แล้วก็นี่ก็เป็นตัว Tooltip แบบง่ายๆนะคะที่สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะหรือว่าใครต้องการที่จะทำTooltip หลายๆเพจก็ได้นะคะเราสามารถที่จะคลิกขวานะคะแล้วก็ hide เพจนี้ไปได้นะคะเวลาที่เรา print out นะคะหรือว่าเวลาที่เราexport เป็นตัว PDF นะคะส่งให้กับผู้บริหารใครก็ตามแต่เนี่ยตัวนี้ก็จะไม่โดน export ไปด้วยนะคะเราสามารถ hide ไว้ได้นะคะโอเคค่ะสำหรับเรื่อง Tooltip ก็น่าจะมีประมาณนี้นะคะก็ถ้าใครมีคำถามหรือข้อสงสัยนะคะสามารถสอบถามกันมาได้หรือว่าอยากให้แชร์หรืออยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรสามารถบอกมาได้นะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ